สกิลขั้นเทพของนักบริหารเวลาที่รู้ใจสมองเขียนโดยเจออนคาบาซาวะแปลโดยพนิดากวยรักษาบทตัวอย่างโดยพิชชี EP ที่1เกริ่นนำอยากใช้เวลาให้มีประสิทธิภาพกว่านี้และมีผลงานที่ดีด้วยอยากเรียนเพิ่มเติมเพื่อพัฒนาตัวเองแต่งานยุ่งทุกวันอยากมีเวลาอยู่กับครอบครัวมากกว่านี้นานๆทีก็อยากมีเวลาพักผ่อนสบายๆบ้างคุณเองก็คิดเช่นเดียวกันใช่ไหมครับใน1 วันมนุษย์ทุกคนมีเวลา24 ชั่วโมงเท่ากันแต่คนเรากลับมีความสามารถรายได้และผลงานที่แตกต่างกันมากทำไมถึงเป็นเช่นนั้นนั่นเป็นเพราะว่าเรามีวิธีจัดการเวลาที่แตกต่างกันนั่นเองชีวิตทั้งหมดถูกลิขิตโดยวิธีบริหารเวลาของเราในฐานะจิตแพทย์ผมได้ถ่ายทอดข้อมูลเชิงจิตเวชศาสตร์จิตวิทยาและวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับสมองผ่านหนังสือและช่องทางออนไลน์เพื่อให้ความรู้ผู้คนในเรื่องการป้องกันโรคและปัญหาทางสุขภาพจิตอยู่เสมอคำถามที่ผมเจอบ่อยครั้งคือตอนกลางคืนคุณบาสวะนอนบ้างหรือเปล่าครับหรือคุณบาสวะมีร่างที่2หรือเปล่าคะผมจึงขอเล่าตารางใน1 วันของผมให้ฟังนะครับเวลาช่วงเช้าของทุกวันคือเวลาทำงานเขียนโดยปกติผมออกหนังสือ3 เล่มใน1 ปีครับผมอัปเดตข้อมูลข่าวสารในนิตยสารออนไลน์ YouTube Facebook และบล็อกทุกวันออกตรวจที่โรงพยาบาลเดือนละ6 ครั้งอ่านหนังสือมากกว่า20 เล่มใน1 เดือนและเขียนบทความรีวิวหนังสือด้วยจัดสัมมนาและงานบรรยายเดือนละ 2-3 ครั้งในวงเล็บล้วนแต่เป็นเนื้อหาที่ผมคิดขึ้นใหม่ผมใช้ชีวิตตามตารางนี้ต่อเนื่องมาประมาณ7 ปีหนังสือของนักธุรกิจมากมายมักมีนักเขียนมืออาชีพเขียนให้แต่สำหรับผมไม่ว่าจะเป็นหนังสือหรือบทความทางออนไลน์ผมเขียนเองทั้งหมดการเขียนบทความในนิตยสารออนไลน์การอัปเดต YouTube ทุกวันหรือการอ่านหนังสือเดือนละ20 เล่มแล้วเขียนรีวิวด้วยไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดล้วนยากที่จะทำได้อย่างต่อเนื่องปกติคนต้องแบ่งกันทำ4 คนจึงเสร็จโดยเหตุนี้จึงเกิดคำเล่าลือที่ว่าผมมีร่างที่2คอยช่วยอยู่เนื่องจากผมทำงานแบบนี้ทุกวันแถมทำติดต่อกันมาร่วม7 ปีคนจึงคิดว่าผมต้องอดหลับอดนอนแน่ๆแต่จริงๆแล้วผมนอนอย่างน้อย7 ชั่วโมงทุกวันเลยครับหากมองเรื่องปริมาณงานอาจจะมีคนที่ทำเยอะๆพอกับผมแต่ที่คนมักประหลาดใจคือผมยังมีเวลาว่างอีกมากมายผมเข้าฟิตเนสสัปดาห์ละ 4-5 ครั้งและดูภาพยนตร์สัปดาห์ละ 2 ครั้งผมมีนัดรับประทานอาหารมื้อค่ำไปงานปาร์ตี้ร่วมงานอีเวนต์มากกว่า15 ครั้งต่อเดือนและยังชอบไปร้านอาหารหรือบาร์ที่กำลังฮิตอยู่ด้วยผมชิมวิสกี้มากกว่า100 ชนิดใน1 ปีผมเที่ยวต่างประเทศปีละมากกว่า30 วันคนที่มีเวลาว่างมากจะสามารถทำงานอดิเรกและใช้เวลากับเรื่องสนุกสนานที่ผมทำได้คงมีไม่มากนักแถมผมยังสามารถจัดการงานที่ปกติต้องใช้คนทำถึง4 คนได้อีกเมื่อผมเล่าถึงรูปแบบการใช้เวลาของผมให้เพื่อนฟังเขาจึงกับพูดขึ้นมาว่านี่มันขั้นเทพเลยผมจึงตั้งชื่อเทคนิคการจัดการเวลารูปแบบนี้ว่าเทคนิคการบริหารเวลาขั้นเทพใน1 วันผมสามารถทำงานได้มากกว่าคนปกติถึง4 เท่าและมีเวลาว่างมากกว่าคนอื่นถึง2 เท่าคุณอยากทราบเคล็ดลับเทคนิคการบริหารเวลาขั้นเทพที่เอาชนะกฎทางกายภาพได้กันไหมครับยุ่งมากเลยอยากมีเวลามากกว่านี้ที่จริงแล้วก่อนหน้านี้15 ปีผมเองก็กลุ้มใจไม่ต่างจากคุณเลยผมทำงานเป็นหมอแผนกจิตเวชที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งสำหรับหมอประจำแล้วชีวิตมักถูกผูกมัดอยู่กับเวลางานและยังต้องทำงานล่วงเวลาเกือบทุกวันไม่ต่างอะไรจากพนักงานบริษัทในตอนเช้าผมต้องตรวจผู้ป่วยนอกหลาย10 คนส่วนช่วงบ่ายต้องตรวจเยี่ยมผู้ป่วยในที่นอนพักรักษาตัวในโรงพยาบาล
นอกจากนี้มักถูกห้องฉุกเฉินและแผนกอายุรกรรมตามตัวและต้องรับโทรศัพท์สายด่วนอีกด้วยหลังจากตรวจคนไข้เสร็จตอน5 โมงเย็นผมต้องเข้าประชุมหรือทำหน้าที่คณะกรรมการจัดการงานเอกสารเช่นใบรับรองแพทย์หรือประวัติการรักษาของผู้ป่วยพอมีเวลาได้หายใจหายคอสักหน่อยก็จะเริ่มหาความรู้เพิ่มเติมเช่นอ่านหนังสืออ่านงานวิจัยทางวิชาการต่างๆและเขียนวิทยานิพนธ์กว่าจะกลับถึงบ้านก็5 ทุ่มกว่าใน1 วันผมทำงานถึง14 ชั่วโมงการกลับบ้านโดยรถไฟเกือบเที่ยวสุดท้ายเป็นเรื่องปกติในชีวิตในระหว่างที่ผมใช้ชีวิตอย่างยุ่งวุ่นวายไม่ต่างจากอยู่ในขุมนรกนั้นเมื่อลืมตาตื่นขึ้นวันหนึ่งผมเกิดอาการหูอื้ออย่างรุนแรงช่วงแรกผมไม่ได้สนใจมากนะคิดว่าคงแค่อ่อนเพลียมากเท่านั้นแต่นับวันอาการหูอื้อก็หนักขึ้นเรื่อยๆจนสุดท้ายหูข้างหนึ่งของผมแทบจะไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยผมรีบไปตรวจรักษาที่แผนกหูคอจมูกและได้รับคำวินิจฉัยว่ามีน้ำค้างอยู่ในหูชั้นในวงเล็บคือความบกพร่องทางการได้ยินอย่างกระทันหันเมื่อผมถามว่าสาเหตุเกิดจากอะไรครับคุณหมอตอบกลับมาว่าความเครียดครับอาจฟังดูย้อนแย้งแต่จิตแพทย์อย่างผมกลับป่วยโดยมีสาเหตุจากความเครียดคุณหมอยังบอกว่าหากปล่อยทิ้งไว้หูอาจจะไม่ได้ยินอีกเลยทั้งที่ผมเจอคนไข้มากมายแต่ผมกลับลืมความจริงแสนธรรมดาที่ว่าคนเราจะเจ็บป่วยหากทำงานมากเกินไปในภาษาญี่ปุ่นมีสำนวนว่ายุ่งวุ่นวายจนหัวปัดบุซสึเขียนด้วยตัวอักษรคันจิที่แปลว่ายุ่งกับฆ่าเมื่อถูกงานวิ่งไล่ตามจิตใจของเราจะอ่อนแอทำให้เจ็บป่วยจนเสียชีวิตจริงๆในที่สุดนับจากวันนั้นผมเปลี่ยนวิถีชีวิตของตัวเองใหม่ผมตัดสินใจเปลี่ยนแปลงการใช้ชีวิตจากที่มีงานเป็นตัวตั้งมาใช้ชีวิตแบบเป็นตัวของตัวเองมากขึ้นผมได้คิดทบทวนรูปแบบการใช้เวลาแล้วจัดสรรมันเสียใหม่กล่าวคือผมเปลี่ยนเทคนิคการบริหารเวลาใหม่นั่นเองในระหว่างที่ถูกงานไล่ต้อนทุกวันการหาเวลาให้ตัวเองนั้นช่างแสนลำบากผมจึงพยายามหาทางปรับวิธีจัดสรรเวลาให้ได้มากที่สุดทุกเดือนผมพยายามอ่านหนังสือให้ได้ 20-30 เล่มผมทำงานเขียนอย่างต่อเนื่องทุกวันผมทุ่มเทในการพัฒนาตัวเองและขัดเกลาความสามารถของตัวเองตลอดระยะเวลากว่า15 ปีจนผมได้รับโอกาสให้ไปเรียนต่อที่ประเทศสหรัฐอเมริกาและได้ตีพิมพ์หนังสือของตัวเองในที่สุดหนังสือเทคนิคอ่านอย่างไรไม่ให้ลืมในวงเล็บสำนักพิมพ์ซันมาหนังสือของผมเริ่มวางขายในปี 2015และกลายเป็นหนังสือขายดีที่ขายได้มากกว่า 150,000 เล่มปัจจุบันผมมีเวลาทำงานเขียนและยังสามารถใช้เวลาได้อย่างอิสระหากไม่รู้จักบริหารเวลาคงต้องจดชีวิตเพราะความวุ่นวายจริงๆเป็นแน่ตัวผมเองที่ยุ่งวุ่นวายจนหัวปัดได้พยายามพลิกแพลงและหาวิธีซ้ำแล้วซ้ำอีกเพื่อให้ใช้เวลาได้อย่างมีประสิทธิภาพจนได้พบเทคนิคการบริหารเวลาที่ผมทุ่มเททั้งชีวิตขัดเกลามันขึ้นมาเนื้อหาในหนังสือเล่มนี้ไม่ได้มีเพียงประสบการณ์ของผมเท่านั้นแต่ยังพูดถึงหลักฐานทางวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับสมองรวมถึงงานวิจัยเชิงจิตวิทยาด้วยและที่อยู่ในมือคุณคือสกิลขั้นเทพของนักบริหารเวลาที่รู้ใจสมองครับโอ้ยคงไม่มีทางจะเปลี่ยนชีวิตของตัวเองได้มากนักหรอกอนาคตของผมคงไปได้ไม่ไกลเท่าไหร่คงได้แต่วิ่งไปตามเส้นทางชีวิตแบบนี้ไปเรื่อยๆคงไม่มีหนทางอื่นหรอกผมคิดว่ามีคนจำนวนมากที่คิดเช่นนั้นด้วยเหตุนี้เพื่อลืมเรื่องแย่ๆที่กำลังเผชิญอยู่ผู้คนจึงใช้ชีวิตเรื่อยเปื่อยเลือกดูทีวีหรือคลิปวิดีโอสนุกๆในอินเทอร์เน็ตและใช้เวลาให้หมดไปกับความบันเทิงเบาสมอง
โดยคิดแค่ว่าแค่ได้สนุกตอนนี้ก็พอแล้วลองมาทบทวนวิธีใช้เวลาของตัวคุณตั้งแต่ต้นกันดีไหมครับเวลาเปรียบได้กับเงินตราของชีวิตเราสามารถครอบครองทุกอย่างได้อยู่ที่ว่าเราใช้เวลาอย่างไรแต่ใน1 วันมีแค่24 ชั่วโมงดังนั้นชีวิตเราจึงผันแปรไปตามการเลือกใช้เวลาของเรากล่าวคือถ้าเราสามารถควบคุมเวลาได้เราก็สามารถควบคุมชีวิตประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานและสร้างครอบครัวที่มีความสุขได้ด้วยเช่นกันเทคนิคในการทำงานนั้นมีหลายวิธีแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการบริหารเวลาซึ่งจะช่วยให้คุณมีสมาธิและทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพนอกจากนี้คุณจะมีเวลาว่างให้ตัวเองมากขึ้นและคุณสามารถใช้เวลานั้นในการพัฒนาตัวเองได้อีกด้วยหนังสือเล่มนี้ผมได้ถ่ายทอดเทคนิคการบริหารเวลาขั้นเทพที่จะช่วยให้ชีวิตของคุณสนุกขึ้นจนรู้สึกว่าคิดถูกแล้วที่นำเทคนิคนี้ไปใช้เราตกอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องเลือกระหว่างเวลากับเงินครั้งแล้วครั้งเล่าเป็นยังไงบ้างคะแค่บทเกริ่นนำก็น่าสนใจแล้วใช่ไหมคะใครสนใจหนังสือเล่มนี้อยากรู้ลึกรู้เร็วก่อนใครเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ข้างใต้นะคะแล้วพบกันในบทตัวอย่างต่อไปสวัสดีค่ะ